สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook ทุกคนนะครับในคลิปนี้ก็อยู่กับ Bobby Modify อีกเช่นเคยคลิปนี้เป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ48โวลต์คันนี้ก็คือเปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟหน้าปัดไม่ขึ้นนะครับนิ่งเลยแต่ว่าชาร์จแบตเปิดติดนะครับเดี๋ยวผมจะชาร์จลองดูอันนี้เสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับเพื่อนๆเสียบปลั๊กไฟบ้านไปแล้วเดี๋ยวเสียบสายชาร์จเสียบสายชาร์จแล้วเปิดสวิตช์กุญแจขึ้นนะครับนี่อันนี้ผมจะเปิดค้างไว้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ถอดสายชาร์จแบตนี่ดับไปเลยนะครับอาการเปิดสวิตช์กุญแจไฟไม่ขึ้นแต่ว่าเสียบสายชาร์จแล้วเปิดสวิตช์กุญแจไฟขึ้นนะครับพอถอดสายชาร์จออกก็ไฟสวิตช์กุญแจที่เปิดค้างไว้ก็คือดับนะครับอาการนี้ก็เดี๋ยวมาเช็คไปพร้อมๆกันอันดับแรกนะครับเราก็มาเช็คกันง่ายๆก็ต้องมีมัลติมิเตอร์นะครับตั้งมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านวัดความต่อเนื่องของสายไฟนะครับเพราะว่าเราจะเช็คฟิวเมนตรงนี้นะครับว่ามันขาดหรือเปล่าโอเคมีเสียงแสดงว่าฟิวไม่ขาดนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับก็มาไล่เช็คแบตทีละลูกว่าแบตเตอรี่มีปัญหาหรือเปล่านะครับตั้งย่านวัดไปที่วัดไฟกระแสตรงวัดทีละลูกก่อนนะครับเพื่อนๆลูกที่1 12โวลต์ลูกที่2 12โวลต์ลูกที่3 10โวลต์กว่าก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรลูกที่4 12โวลต์กว่าก็โอเคแสดงว่าแบตเตอรี่4ลูกไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ยังใช้งานได้ทีนี้เรามาวัดว่าแบต4ลูกนี้มันมีไฟหรือเปล่านะครับถ้าเป็นแบต4ลูกแบบนี้นะครับให้ดูสาย2เส้นก็คือสายสีดำแดงไปเลี้ยงกล่องนะครับไฟไปเลี้ยงกล่องนี่สายสีดำนะครับเราก็จิ้มเข้าไปสายสีแดงนะครับนี่เราก็จิ้มไฟไม่ออกนะครับเพื่อนๆปกติแบตเตอรี่4ลูกต้องมีไฟอยู่ที่48โวลต์โดยประมาณแต่อันนี้คือไม่มีจักโวลต์เลยมันเกิดอะไรขึ้นก็ง่ายๆนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราวัดแบตทุกลูกแล้วมันก็ไม่ต่ำกว่า10โวลต์เราก็มาไล่ดูนะครับตั้งแต่ลูกแรกดูสายไฟก่อนเลย Okay. ว่ามีหลุดฉีกขาดหรือเปล่าหรือว่าจะวัดดูว่าสายแบตเตอรี่ลูกไหนนะครับที่มันไม่ต่อเนื่องกันเราก็วัดได้นะครับตั้งไปที่วัดไฟกระแสตรงเหมือนเดิมนะครับเราก็มาวัดแบตทีละลูกนะครับโดยที่เอาขั้วลบนะครับจิ้มที่แบตสายสีดำนี้12โวลต์นะครับแล้วก็สายสีดำนี้มันพ่วงมาแบตลูกนี้นะครับเราก็มาวัดขั้วบวกของแบตลูกต่อไป12 บวก 12ก็ได้24โวลต์นะครับแล้วก็ไปอีกลูกต่อไปเพราะว่าสายสีดำนะครับมันพ่วงมาแบตอีกลูกหนึ่งปกติต้องได้36นะครับถ้ามาลูกที่3แต่อันนี้มันขึ้น-12นะครับเหมือนผิดปกตินะครับเดี๋ยวมาเช็คกันดูว่าเกิดจากอะไรแบตก็ไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าก็10วัตต์เราวัดไฟก็ได้10โวลต์อยู่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรผมว่าผมเจอแล้วเพื่อนๆนี่เห็นหรือเปล่าเลยเดี๋ยวซูมให้ดูนี่สายมันขาดนะครับนี่เป็นติ่งออกมาเนี่ยครับเดี๋ยวลองเอาเข้าโอ้โหแตกปลั๊กเลยนะครับเพื่อนๆสายมันขาดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอวัดแบตเตอรี่4ลูกรวมกันก่อนนี่ครับ47.7โวลต์เกือบ48นะครับก็ถือว่าอยู่ในค่ามาตรฐานนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรสาเหตุก็เกิดจากนะครับสายไฟของแบตเตอรี่นะครับจากลูกหนึ่งไปอีกลูกหนึ่งมันขาดทำให้ไฟสวิตช์กุญแจไม่ขึ้นนะครับในกรณีนี้ฟิวไม่ขาดเราก็มาเช็คที่ขั้วของแบตเตอรี่
ถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่เป็นขั้วแบบไม่ได้บัดกีเหมือนผมนะครับเป็นขั้วที่แบบว่าขันน็อตนะครับก็จะมีปัญหาเยอะกว่าแบบบัดกีนะครับเพราะว่ามีขี้เกลือมีคราบสกปรกนะครับเวลาโดนความชื้นอะไรก็จะมีปัญหาในเรื่องของขั้วแบตเตอรี่ก็พยายามเช็คฟิวแล้วก็ขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะครับอันดับแรกก่อนที่จะไปไล่จุดอื่นเดี๋ยวมาทำการเปิดสวิตช์กันดูก่อนนะครับเดี๋ยวอันนี้คงต้องทำการบัดกีเสร็จให้เรียบร้อยก็สามารถจบงานได้แล้วนะก็เดี๋ยวมาลองเปิดสวิตช์กุญแจกันดูนะครับผมยังไม่ได้ทำการบัดกีนะครับแค่เอาไปแตะขั้วแบตเตอรี่เฉยนี่ครับติดแล้วนะครับสายชาร์จไม่ได้ชาร์จนะครับสายชาร์จยังไม่ได้เสียบนะครับนี่ติดนะครับเดี๋ยวจะลองเสียบสายชาร์จแล้วมาดูว่าไฟสีเขียวที่มันติดค้างนะครับมันจะกลายเป็นสีแดงหรือเปล่านี่นะครับก่อนเสียบมันจะเป็นสีเขียวนะครับเพื่อนๆเพราะว่ายังไม่มีโหลดของแบตเตอรี่พอเราเสียบนะครับถ้าแบตเตอรี่มันไม่เต็มมันก็จะขึ้นสีแดงนะครับเพื่อนๆได้แล้วพัดลมทำงานนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆกับเพื่อนๆที่กำลังเจอปัญหาจักรยานไฟฟ้าเปิดสวิตช์กุญแจไม่ติดก็สามารถไล่เช็คตามคลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ